สวัสดีค่ะสัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็มีเมนูอาหารเด็ดๆที่ทำง่ายและอร่อยมาแนะนำเพื่อนๆเช่นเคยค่ะวันนี้เราก็จะมาแนะนำเมนูไก่ผัดพริกหวานนะคะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรมั่งวัตถุดิบของเราได้แก่เนื้อไก่พริกหวานหอมใหญ่ซอสหอยนางรมผงปรุงรสน้ำตาลทรายซอสปรุงรสพริกไทยดำน้ำซุปหรือน้ำเปล่าและน้ำมันสำหรับผัดค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็หั่นพริกหวานไว้แบบนี้ก่อนนะคะหั่นพริกหวานแล้วก็หัวหอมใหญ่ค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะตั้งกระทะนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะไม่ต้องใส่เยอะหรอกประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะพอรอให้น้ำมันร้อนนะเดี๋ยวเราค่อยใส่เนื้อไก่ค่ะน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะเนื้อไก่เราก็หั่นพอดีคำนะคะเราผัดให้เนื้อไก่สุกก่อนนะคะแล้วเราค่อยใส่พริกหวานแล้วก็หัวหอมหรือหอมใหญ่นั่นเองนะคะเนื้อไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะเพราะว่าเรากดดูมันเริ่มแข็งเพราะว่าถ้าไก่ยังไม่สุกข้างในมันจะเหมือนนิ่มๆอยู่นี่ก็เริ่มแข็งๆหน่อยละพอเนื้อไก่เริ่มสุกเราก็ใส่พริกหวานเลยตามด้วยหัวหอมหั่นเต๋าพอดีคำได้ค่ะเติมน้ำเล็กน้อยนะคะแต่มันจะแห้งเกินพริกหวานไม่เผ็ดนะคะชื่อก็บอกอยู่ว่าพริกหวานเด็กบางคนก็ทานได้นะพริกอันเนี้ยเมื่อกี้ลองชิมดูแล้วพอเราใส่พริกหวานแล้วก็หอมใหญ่ลงไปเริ่มจะสุกเราก็ปรุงรสเลยนะคะปรุงด้วยผงปรุงรสก่อนน้ำตาลทรายซอสปรุงรสค่ะซอสหอยนางรมแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะพอผัดเครื่องปรุงกับเนื้อไก่แล้วก็ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ใส่พริกไทยดำที่เราตำไว้เลยนะคะผัดอีกสักนิดนึงแล้วค่อยปิดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปิดแก๊สได้เลยเสร็จแล้วเราตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟไปเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไก่ผัดพริกหวานค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงหอมพริกไทยรสชาติออกหวานนิดๆนะคะแล้วก็จะหอมพริกไทยขึ้นจมูกเมนูนี้เป็นคลีนได้นะคะสำหรับสาวๆค่ะก็ฝากเมนูนี้ด้วยนะคะไก่ผัดพริกหวานค่ะหากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกได้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ